การนับใน Pivot Table นะครับโดยปกติแล้วมันจะนับข้อมูลโดยไม่สนใจค่าซ้ำอย่างยกตัวอย่าง back มันนับได้5เพราะว่าจำนวนข้อมูลมันมีอยู่5ข้อมูลแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะนับข้อมูลแบบไม่ซ้ำนะครับหรือ distinct count อย่างตัวอย่าง back นับได้4เพราะว่ามีอยู่4แบรนด์ก็คือ1ตัวนี้นะครับ2 3 4หรือ close มันมีอยู่3แบรนด์แบบนี้นะฮะ 1 2และ3การนับแบบนี้จะทำยังไงนะครับมาดูในคลิปนี้เราต้องการจะนับจำนวนแบรนด์แยกตาม Product นะครับวิธีทำเราคลิกที่ตารางนี้นะครับแล้วก็ไป Insert Pivot Table จากนั้นเราจะสร้าง Pivot Table อยู่ที่ชีตนี้ผมเลือกชีตนี้แล้วก็ Location ผมเลือกเป็น G1 กดโอเค Product นะครับเอาไว้ที่ Row แล้วก็ Brand ผมเอาไว้ที่ Value จะเห็นว่าที่ช่อง Value นะครับแบรนด์มันจะกลายเป็น Count โดยอัตโนมัติเพราะว่าค่าของมันเป็น Text ทีนี้ลองมาดูผลลัพธ์บ้างนะครับ Back มันนับได้5เพราะว่ามันนับจำนวนแบรนด์ทั้งหมดตรงนี้นะครับโดยไม่สนใจค่าซ้ำมันจะนับได้5ส่วน Close มันนับได้4เพราะก้อนนี้มันมีอยู่4ข้อมูล แต่ถ้าเราต้องการนับแบบไม่ซ้ำนะครับหมายความว่าแบรนด์มันมีทั้งหมด4แบรนด์ตรงนี้เราต้องการ4และ close มันมีทั้งหมด3แบรนด์ก็คือ1 2และ3ตรงนี้เราต้องการนับได้3แบบนี้การนับแบบนี้เป็นการนับแบบ distinct count นะครับเราต้องไปแก้ค่าที่ value นะครับวิธีทำเราคลิกที่ value ตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็มันจะมี value field setting ในนี้นะครับมันจะมีให้เลือกว่าจะเอาเป็น sum เป็น count เป็น average min max อะไรต่างๆแต่ว่ามันไม่มี distinct count อยู่ในนี้ดังนั้นถ้าจะทำเป็น distinct count นะครับเราต้อง add ข้อมูลตัวนี้เข้าไปใน data model ก่อนผมปิด pop up ตัวนี้ไปก่อนนะครับผมจะ add pivot table ใหม่อีกครั้งนะครับผมไปที่ตารางนี้แล้วก็ insert pivot table คราวนี้นะครับผมจะติ๊กที่ตรงนี้ add this data to the data model ติ๊กตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็กดโอเคจากนั้นผมเลือก product ไว้ที่ row แล้วก็ brand ผมไว้ที่ value ผมทำเหมือนเดิมนะครับผมคลิกขวาที่ value ตรงนี้แล้วก็ไปที่ value field setting คราวนี้ลองไล่ลงมาจะเห็นว่ามันมี distinct count แล้วผมเลือก distinct count ตรงนี้นะครับกดโอเคข้อมูลที่ได้นะครับเราได้ back เป็น4 close เป็น3แล้วผม copy ตารางนี้นะครับกด Ctrl C แล้วก็ผม Ctrl V แปะไว้ตรงนี้นะฮะจะเห็นความแตกต่างนะครับว่าจำนวนการนับ total จาก14มันจะเหลือ10เพราะว่ามันนับแบบไม่ซ้ำ ทีนี้ถ้าเราอยากแก้ชื่อคอลัมน์นะครับเราก็สามารถทำได้โดยไปที่คอลัมน์แล้วก็แก้ชื่อเลยอย่างตัวนี้ผมต้องการแก้ชื่อเป็นแบรนด์นะครับผมพิมพ์แบรนด์ลงไปแบบนี้แล้วก็คอลัมน์นี้มันเป็น Product ผมพิมพ์ Product เราแก้ชื่อแบบนี้ได้เลยก็ลองไปปรับใช้ในรีพอร์ตกันดูนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ